นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันการ reaction นะผมนี่อยู่พี่แฮมนะครับกับการท่านซีรีส์เรื่องพิทเบฟ2นะครับผม EP ที่5นะเรื่องราวนะครับกำลังเข้มข้นดูซิว่าตัวของวิลลี่มันจะเข้ามายุ่งยากกับความเป็นคู่รักนะครับผมของชาลีกับเบฟหรือเปล่าใน EP นี้แต่ก่อนเลยขอบคุณก่อนนะครับทางเชนส์นะครับผมแล้วก็ทางไอชีอีที่อนุญาตทำเรีแอคชั่นได้นะครับไปต่อนะครับกับพิทเบฟ2ครับผม EP ที่5นะครับผมขอโทษที่อาทิตย์นี้มาช้าเพราะว่าติดไปเดินทางต่างประเทศนะครับพักผ่อนนะครับผมเพิ่งกลับมาเมืองไทยนะก็เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับกับ EP ที่5ว่าจะเป็นอย่างไรไปเลยเราใช้ทดลองในการทำยาสลายทักษะผมนี่ไม่ได้ทำยาสลายทักษะครับมันกำลังทำยาเพิ่มทักษะขึ้นมาต่างหากแฮปปี้เบิร์ธเดย์นะครับหม่าม้าเตรียมตัวให้พร้อมของจริงจะเริ่มคนใหญ่โทนี่มันคงไม่ได้สร้างยาเพิ่มทักษะมาให้คนที่มีเซนส์พิเศษหรอกมันน่าจะต้องการเปลี่ยนคนธรรมดาให้เป็นคนที่มีเซนส์พิเศษมากกว่าเป้าหมายมันคืออะไรวะสร้างอัลฟาพิเศษขึ้นมาเป็นกองทัพนี่เหรอผมก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ภาพที่เจฟเห็นมันยังไม่มากพอแต่ผมว่ามันน่าจะต้องการสร้างอัลฟาพิเศษได้มากที่สุดอะนี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วนะพอถ้ามันทำอย่างนั้นได้จริงทั้งสร้างทั้งควบคุมอำนาจก็จะอยู่ในมือมันทั้งหมดถ้าแลบของไอ้โทนี่มันใหญ่เหมือนที่เจฟเห็นในอนาคตเนี่ยมันจะไม่มีคนรู้เลยหรอวะคุณพีทคุณพอจะ track ตามสารเคมีที่มันสั่งเข้ามาในแลบได้ปะก็อาจจะพอทำได้แต่กูว่าโทนี่มันคงไม่สร้างแลบธรรมดาให้คนเห็นง่ายๆหรอกมันคงหลอกไว้ในตึกที่ไหนสักที่แล้วตึกไอ้โทนี่ไม่มีเป็น100 ตึกใครไม่จะหาเจอวะเอาเป็นว่าเรื่องนั้นผมจะไปสืบเองคุณอยู่เงียบดีกว่ามั้งให้โทนี่มันเจอคุณอีกทีอ่ะคุณไม่รอดแน่ ไม่มีใครรู้จักโทนี่ดีเท่าผมละตอนนี้สายสืบของโทนี่มีอยู่ทุกที่ผมว่าครั้งนี้เราต้องเคลื่อนไหวให้เงียบที่สุดลุง
ไอ้น้องมันขับดีขึ้นเยอะเลยนะ ตั้งแต่ขึ้นรุ่นใหญ่เนี่ยดูเป็นผู้เป็นคนเยอะเลย แต่กูว่ารถยังสะดุดอยู่นิดนึงว่ะ เดี๋ยวมึงลองเช็คให้หน่อยแล้วกัน ได้ครับไอ้ยน็อตเป็นไงบ้าง ดูช่วงได้ให้หน่อย โอเค อะไรของมึง โซนิกกับลุง โอ้มันจะมาหรือไม่มา มึงก็ต้องซ้อมอยู่ดี สนใจทำไม ผมก็แค่ถามดู อยากรู้เฉยๆอ่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกพี่น็อต พี่โซนิกน่าจะกำลังมาแหละ เอ้า มาพอดี กูนึกว่าอยู่ฉลองงานจนมาสายซะอีก ไม่ได้ฉลองอะไรเลย ชาลียินดีด้วยนะพี่เบฟ รักกันนานๆนะครับ ขอบใจมาก ไม่ธรรมดานี่หว่าไอ้ชาลี ลุงหยุดพูดได้ละ เดี๋ยวก่อนเลยพี่เบฟเดี๋ยวก่อน อันมาดูหน่อยน็อต พี่เบฟเล่นใหญ่แบบเนี้ยแต่งงานเลยไหมจะได้ซื้อแหวนแต่งงานทีเดียวมันจบไป ใช่พี่ขนาดนี้แล้วว่า แต่งเลยดีกว่า แต่งเลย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 เว้ย ยังไม่แต่งเว้ย ฉลองก็ไม่ได้ฉลองกูโดนตบปีก ในหัวมึงนี่ได้น็อตคิดแต่จะฉลอง มึงขึ้นมาแข่งรุ่นใหญ่แล้วนะเว้ย จริงจังเลยดิ โอ้ลุง ต่อให้ลุงไม่สั่งงดเนี่ย ไอ้ผมก็ไม่มีเพื่อนปาร์ตี้อยู่แล้ว แหมตัวเองเนี่ย มีเจฟ มีแฟนกันหมดแล้ว พี่ ไง เบฟก็มีชาลี เมื่อก่อนน่ะ ผมยังมีโซนิก เมื่อกี้อินโพไว้แน่เลยอะที่หอมแก้ม เศร้าเฉยมึง นี่ไงมาแล้ว เอ้าโซนิกมาพอดีเลย ไอ้น็อตเขาถามหามึงใหญ่เลย เฮ้ยลุงพูดอะไรอะ อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาก็ดีแล้วพี่ ผมจะได้บอกลาทีเดียวอะ เฮ้อ คือว่าผมต้องกลับไปปารีสแล้วอะ มึงรีบกลับจังวะ ไม่รออยู่ดูไอ้น็อตเหรอ ผมก็เสียดายเหมือนกันพี่มึงรู้ปะเนี่ย ผมขอไปซ้อมกันหน่อยพี่ มุยน้อยแล้วเนี่ย กูพูดตรงๆนะเว้ย ตั้งแต่มึงกลับมาเนี่ย ไอ้น็อตมันฟอร์มดีขึ้นเยอะเลย มันคงอยากพิสูจน์ตัวเองให้มึงเห็น ถ้ามึงอยู่ต่ออีกสักหน่อย กูว่าคงจะดีนะเว้ย ผมจะอยู่หรือว่าไม่อยู่เนี่ยไอ้น็อตมันก็ต้องผ่านเรื่องนี้ด้วยตัวเองอยู่แล้วลุง แล้วที่มึงเซาซีถามเรื่องมันกับกูเนี่ย ก็เพราะว่ามึงเป็นห่วงมันไม่ใช่เหรอทำไมมึงไม่บอกมันไปตรงๆวะ ว่ามึงก็เอาใจช่วยมันอยู่ ก็ดูผมกับมันก่อนดิลุง จะคุยกันง่ายๆได้ที่ไหนอะ จริงๆ กูก็ไม่อยากยุ่งนะ เพราะเห็นว่าเป็นเรื่องของมึงสองคน แต่นี่มันก็ผ่านมานานหลายปีแล้วนะเว้ย ใครๆเขาก็ดูออกว่ามึงสองคนเนี่ยชอบกันทำไมมึงไม่คบกันสักทีวะ ลุงคิดว่าผมมีคำตอบเลยไง ไอ้น็อตอะนะ ถึงบางทีมันจะดูซื่อบื้อไปหน่อย แต่ถ้ามึงลองเข้าหามันอะ ลุง เดี๋ยวนี้ทำตัวเป็นกูรูเรื่องความรักเลยนะ เมื่อก่อนยังให้ผมสอนอยู่แท้ๆผมเคยมั่นใจนะว่า ผมกับมันอะเราไปด้วยกันได้ แต่ว่า ตอนเนี้ยผมไม่มั่นใจแล้วอะผมกับไอ้น็อตเหมือนถูกคนแต่ผิดเวลาอยู่ตลอดเลยอะ แต่ผมจะไม่จมอยู่กับเฟรนด์โซนแล้ว ผมจะ move on แล้วก็ไปหาอะไรใหม่ๆทำแล้วอะ เอ้า ทำไมวะ ไม่มุกออนไปเป็น มึง แฟ จะ น ย กั อน ม เหรอ แพ้แล้วเหรอ ลุง เดี๋ยวผมจะเอากลับไปคิดนะ เรื่องที่ให้ผมอยู่ไทยจนจบซีซั่นอะนานๆทีไม่ได้เจอทุกคนอะเอาจริง ผมก็ยังไม่อยากกลับเท่าไหร่หรอก ลองคิดดูแล้วกัน น้องต้องเป็นฝ่ายเปิดหรือเปล่าอันนะ
อันนะ เออ คุณพีทมีอะไรหรือเปล่าครับ ไม่ได้มีอะไรครับ ผมแค่กำลังใช้ความคิด คิดเรื่องที่เราได้กันน่ะเหรอครับ วิแรงมาก นี่คุณ เดี๋ยวคนอื่นเข้ามาได้ยิน แล้วเอาไปพูดต่อมันจะไม่ดีนะ ไม่อยากให้คุณเสียหาย โอ้โห ผมไม่สนใจเรื่องอะไรพวกนั้นหรอกครับ คุณห่วงลูกตัวเองเถอะ คือว่า เรื่องคืนนั้น ผมไม่ได้คิดอะไรครับ คุณคิดซะว่าไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นก็ได้นะ แต่ผม คุณคิ คิ ด ด ครับ ไง ง่ายแบบนั้นเลยเหรอครับ แล้วทำไมคุณจะต้องทำให้มันยากด้วยล่ะครับ ก็แค่เรื่องทางกายอ่ะ ก็ถ้าคุณคิดแบบนั้น ผมก็แล้วแต่ อุ้ย ผมมีเรื่องอยากปรึกษาคุณหน่อย ปรึกษาเรื่องอะไรครับ ถ้าอยากจะปรึกษาผมตอนนี้เนี่ย ขอเป็นแค่เรื่องงานอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังอยู่ในเวลางาน ผมอยากจะคุยกับคุณเรื่องแลบของโทนี่ คือผมคิดว่าถ้าเราเริ่มสืบจากพวกสารเคมีหรือพวกยาที่แลบพวกนั้นสั่ง ก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับ เพราะว่าต่อให้โทนี่มันปิดแลบเป็นความลับยังไง มันก็ต้องมีหลักฐานการสั่งของอยู่บ้าง ถ้าเป็นเรื่องนั้นเนี่ย ผมก็พอจะช่วยคุณได้นะครับ แต่อาจจะต้องใช้เวลาหน่อย เอาเป็นว่า หลังเวลางานแล้วกันครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตคุณไปอีกที ฉันกลัวว่าคริสนี่ก็จะกลายเป็นลูกน้องคุณโทนี่หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยดีนอ่างน้ำมันเครื่องรั่วนี่หว่าเช็คยังไงวะเดี๋ยวเครื่องมือมา พอเจฟไม่อยู่คุมผม ผมก็ทำอะไรไม่ถูกใจพี่สักอย่าง อย่าคิดมากดิวะ กูอาจจะแค่เสียนิสัยนิดหน่อยพวกแฟนกูเก่งอะรู้ใจกูทุกอย่างโดยที่กูไม่ต้องสั่งทำไงได้วะลงมือมา พี่ว่าไง ผมก็ว่างั้นแหละ พี่อรันพี่เป็นไรมากไปพี่ มานั่งพักกัน ระวังนะครับ เส้นพริกเส้นพริก กูโอ๊ยกูแค่เสียจังหวะนิดหน่อยวะ เอาจริงๆนะพี่ พี่ควรเซฟร่างกายตัวเองหน่อยดีกว่า นี่พี่อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย ช่วงนี้กูไม่ค่อยได้ออกกำลังกายอะมัวแต่วุ่นวายเรื่องที่อู่เนี่ย ตั้งใจว่าจะกลับไปดูแลตัวเองเหมือนกัน ผมว่านะ ไอ้เจฟมันอายุยืนกว่าพี่แน่นอน นี่ไอเดนมึงแช่งกูปะเนี่ย ผมไม่ได้แช่ง แต่ที่ผมพูดเนี่ย ผมเป็นห่วงพี่นะครับ พี่ก็กลับไปพักผ่อนก่อนดีกว่า เดี๋ยวผมให้ช่างไปดูต่อ เออ เดี๋ยวคืนนี้แข่งเสร็จก่อน แล้วกูค่อยพัก แรงอีกลุงขโมยลุงออกกำลังกาย เดี๋ยวหาว่าไม่ฟิต โอ้ย ลงไปนอนทำไมลุกขึ้นมา กูไม่ไหวแล้วเบฟ เอากินน้ำก่อน โอ้ยสภาพไหวปะเนี่ย
ตัวแสบมาแล้ว ร่างกายกูไม่เหมือนเดิมแล้ววะกูต้องกลับมาดูแลตัวเองจริงจังละกูจะไม่ยอมตายก่อนเจฟแน่นอน โอ้ยลุง คนมันจะตายมันตายวันไหนก็ได้ไม่เกี่ยวกับสังขารหรอก มึงแช่งกูปะเนี่ย เปล่า ไอ้จีนก็คนหนึ่งแล้ว นึกว่าที่เห็นคนเดินเข้ามานึกว่า เฮ้ย วิลลี่อะไรอย่างงี้ เทียบกี้อยู่กินได้แล้ว เดี๋ยวพี่เบลกับพี่อรันมาไม่มีอะไรกินพอดีอ่ะ ก็ผมหิวนี่แล้วเมื่อไหร่สองคนนั้นจะกลับมา ไม่รู้ไปคุยด้วยกันอะไรไม่รู้สองคน สุกเลยนะ เด็กรันดูแลลุงมาหน่อยแล้ว โอ้โหเป็นอะไร ขาสั่นไม่ไหวแล้วนะลุงผมบอกแล้วไงว่า คืนนี้ให้งดกิจกรรม เดี๋ยวจะไม่ไหวเอายาโหมนะ ไอ้เบฟไหนมึงบอกมึงจะไม่แซวกูไง ผมไม่ได้แซวผมพูดจริงๆ คืนนี้ลุงไม่ไหวหรอก และอีกอย่างลุงต้องมาเทรนผมด้วยพรุ่งนี้ พี่เบฟพาลุงออกกำลังกายมาเหรอ ว่าไงครับป๊าป๊า ครับผมกินไหมสุกพอดีเลย ไม่ได้หักโหมอย่างที่ไอ้เบฟมันพูดหรอก ฉันก็แค่อยากออกกำลังกายให้มันได้ต่อเนื่องแค่นั้นแหละ คนแก่รู้สึกว่าร่างกายตัวเองแย่ กลัวจะตายก่อนแฟนเด็กอะก็เลยหันมาดูแลสุขภาพตัวเองแค่นั้นแหละ พี่เบฟถ้าร่างกายไม่พร้อมอ่ะ ออกกำลังกายมันจะหนักกว่าเดิมสิ เห็นปะลุง ผมบอกแล้วว่าอย่าหักโหมแฟนเด็กว่าแล้วเนี่ย แต่จริงๆ ผมว่าพี่อรันก็ออกกำลังกายบ่อยอยู่นะพี่เพราะว่าเซ็กก็ถือเป็นคาร์ดิโออย่างหนึงอะ โอ้ย พี่ไอ้เจฟมันเล่าให้ผมฟังเฉยๆอะ ไอ้หนูไปเล่าให้เขาฟัง ซึ่งก็คือคาร์ดิโอแบบหนึ่งก็ว่าไปคู่นี้พร้อมผอม โอ้โห กลับมาสู่การแข่งขัน The Hollow Super GT Street Thunder ซึ่งครั้งนี้เป็นการแข่งขันแบบกลางคืน Green Night Race อีกใจเดียวการแข่งขันจะเริ่มแล้วนะครับ กูบอกแล้วไงให้เลิกตามกู เปล่าพี่แค่จะมาเข้าห้องน้ำแหวนนี้ชาลีซื้อให้เหรอครับแค่จองใช่ไหมครับยังไม่ได้แต่ง ไม่ต้องเสือกไม่ได้เกี่ยวอะไรกับมึงเลย เกี่ยวสิครับผมบอกแล้วไงว่าผมชอบพี่ครับผมให้พี่ได้เยอะกว่าที่ชาลี พี่กับเผลอเจอคนอย่างมึงเนี่ยนะ จะให้อะไรกูได้ พี่เบฟก็ลองดูก่อนสิครับพี่อาจจะติดใจก็ได้ กระจอกอย่างมึงเนี่ย กูไม่ลองให้เสียปาก ผมให้ที่หนึ่งพี่ได้นะ ให้ที่หนึ่งกูอะมึงไม่ต้องยกที่หนึ่งให้กูหรอก กูน่ะพิษเบบคนอย่างกูชนะเองได้ ครับ พี่เบฟเก่ง แต่ผมว่าพี่ก็ควรรู้ด้วยกับใจนะครับ พี่อาจจะชนะชาลีได้ แต่กับผมอะมันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกครับ พูดจริงนะ ถ้าพี่มาคบกับผมเนี่ย ผมให้ที่หนึ่งพี่ได้นะครับ กลับมาสู่การแข่งขัน The Hollow Super GT Street Thunder ซึ่งครั้งนี้เป็นสนามที่ 3 ในการแข่งขันแบบกลางคืน Green Night Race ตามไปแล้วครับ แมตช์นี้สู้หน่อยนะเว้ย รองผู้นำในคงเป็นทีม X Thunder แชมป์ในสนามที่ 2 ส่วนวิลลี่จากทีม ETA สตาร์ทได้ไม่ดีนะครับ แล้วตอนนี้วิลลี่ไล่ขึ้นมาแล้วครับ วิลลี่มันขึ้นมาแล้วด้วย ทีมเบียร์ยังคงเป็นผู้นำชาลียังประสานงานกับนอตได้ดี และนอตตอนนี้ยังบังลายได้ดีครับ ไม่ให้มึงแซงไปหรอก พยายามกันอยู่ วิลลี่ก็พยายามหาช่องขึ้นมา พวกนี้แม่งจี้ชิบหายเลยว่ะ ไอ้น้อยระวังท้ายไว้ ทีม ETA พยายามหาช่องแทรกขึ้นมา ช่องไหนขึ้นได้เลย นอตก็ไม่เบาครับแซงขึ้นมาได้อย่างสวยงาม
เบฟขึ้นมาได้ติดวิลลี่เปิดขึ้นมา อุ้ย เฮ้ย ไอ้น็อตเป็นไรบ้างไอเด็กเวรนี่มึงเล่นตัวโก เข้ามาในโซน B ผู้นำตอนนี้คือเบฟชาลีตามมาด้วยวิลลี่และนอตครับวิลลี่เหมือนจะกัดไม่ปล่อยไล่บีกลุ่มผู้นำขึ้นมาติด ชาลีช่วยด้วย ชาลีและเบฟยังคงบังลายได้ดีและตอนนี้ โอ้ยวิลลี่แซงเข้ามาแล้วว่า ไล่บีชาลีขึ้นมา มันเอาเรื่องไว้วิลลี่เนี่ย ชาลีขึ้นมาได้อีกแล้วครับแต่พิเศษยังคงนำเป็นอันดับหนึ่งตามด้วยวิลลี่และชาลี ตอนนี้วิลลี่บีบพิทเบฟขึ้นมาแล้วครับจังหวะนี้เองครับวิลลี่พยายามเร่งขึ้นมาและแซงพิทเบฟไปได้ในที่สุดครับวิลลี่ที่เคยพลาดในสนามที่2ตอนนี้กลับขึ้นมาเป็นผู้นำอีกครั้งหนึ่งว่าวิลลี่แชมป์จากสนามที่1เหมือนกับว่าเขาจะกลับมาลับได้อีกครั้งหนึ่งเลยนะครับตามพิทเบฟและชาลีพยายามไล่บีวิลลี่ขึ้นมาวิลลี่ทีมเข้าของได้อย่างสวยงามมากครับและมาถึงในรอบสุดท้ายแล้วครับวิลลี่ยังคงนำตามมาด้วยพิทเบฟและชาลีจาก X Hunter ไอเบฟโค้งสุดท้ายแล้วนะเว้ย หาช่องขึ้นมาให้ได้ ชาลีช่วยเบฟด้วย และเบฟที่ตอนนี้เหมือนพยายามเร่งขึ้นมาแล้วครับเร่งขึ้นมาแล้วตอนนี้พิทเบฟตีคู่กับวิลลี่แล้วครับและผู้เบียดกันในทางตรงสุดท้ายยังสูสีกันมากเบียดกันแล้ว พี่น้องมิวเล่นด้วยตัวแสบมากเลย ล้อต่อล้อไม่มีใครยอมใครแต่เหมือนที่บฟ ยอมเบรกนะยอมให้พี่เบฟชนะนะ แซงวิลลี่ได้ในที่สุดพิทเบฟแรงขึ้นมาในทางตรงสุดท้ายและพิทเบฟเอาเส้นชัยในที่สุดครับอันดับ1ได้แก่พิทเบฟจากทีม X Hunter มันเล่นสงครามจิตวิทยา ผมยอมพี่เบฟให้ได้ทุกอย่างนะ และในเรสในรอบนี้คิงของสนามตกเป็นของพิทเบฟจาก X Hunter ตามด้วยวิลลี่จาก ETA ตามด้วยชาลีและนอตจาก X Hunter ครับ เขาเมื่อกี้พูดไว้ไงว่าผมยอมพี่ได้ทุกอย่าง เลือดมากพี่เบฟแซงตอนสุดท้ายที่โคตรเจ๋งอะ เบฟรู้ว่าตัวเองไม่ได้ชนะ ไอวิลลี่ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าพี่นี่หัวกว่าเยอะเลย มึงก็สุดยอดเหมือนกันนายน็อต อุ้ย ขอบใจนะเว้ย ตึงเลย ตึงใส่เลย สนิททะเลาะกันเหรอวะ ไม่อะไม่ได้ทะเลาะมันเป็นอะไรของมันอะ พี่เบฟพี่เป็นอะไรหรือเปล่าครับ หรือว่ายังเจ็บอยู่อ่ะ เปล่า กูไม่ได้เป็นไร คิดถึงผมเหรอครับ พี่เบฟมึงตั้งใจแพ้ทำไม ผมบอกแล้วไงครับ ว่าผมให้อะไรพี่ได้บ้าง กูรู้นะมึงมีเซนส์พิเศษ อะไรทำให้พี่คิดแบบนั้นล่ะครับ ผมไม่ได้มีอะไรซะหน่อย จังหวะสุดท้ายอ่ะ มึงจงใจทำอะไรบางอย่าง แล้วมึงก็ปล่อยให้กูชนะทำไมกูจะไม่รู้
พี่เบ๊บมีอะไรกันครับ คุยกันได้ไม่ทันไร แฟนพี่ก็ตามกลิ่นพี่มาแล้วครับ พี่เบฟก็แค่มาคุยกับผมตามภาษาคนรู้จัก ใช่ไหมครับพี่เบฟ โดนเด็กปั่น ไปกันเถอะกับพิษผมไม่ส่งนะครับ แต่ถ้าวันไหนพี่เบฟเหงาเนี่ย ก็แวะมาหาผมได้ทุกเมื่อนะครับ มันร้ายนะไอเด็กนี่ ชาลิชไม่ต้องมาสนใจมันไปครับคุณนายครับ คุณนายเฮียอะไรล่ะ เล่นได้บทแส เป็น บ ไงบ้างครั มา บ กเรื่องนี้ มึงเจอเรื่องอะไรที่น่าสนใจไหม ยังครับ แต่ผมก็ติดต่อกับเพื่อนที่ทำเกี่ยวกับสารเคมีที่ใช้ในการทดลองไว้แล้ว อีกไม่นานก็น่าจะเจออะไรบ้าง ตัวเพื่อนคุณ ไว้ใจได้ครับ ไม่ต้องเป็นห่วง ถ้าคุณพูดอย่างนั้นผมก็โอเค แล้วนี่คุณไว้ใจผมแล้วเหรอครับ ก็ตอนนี้เราสองคนลงเรือลำเดียวกันแล้ว ถ้าคุณจะเอาเรื่องงานเป็นที่ตั้ง ยังไงคุณก็จะไม่หักหลังผมใช่ไหม แทนที่คุณจะถามผมเนี่ย ผมว่าคุณทำแบบนี้น่าจะง่ายกว่านะ เป็นไงครับ ทีนี้คุณรู้หรือยังว่าผมจะหักหลังคุณหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าคริสมันมีพลังในการแบบปกปิดความรู้สึกหรือบล็อกพลังของคนอื่นอย่างนี้นะ ตาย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 อุ้ยเธอ ก้นจริง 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 ในน้ำคือก้นจริง โอ้ตาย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  ท่ายากมากนะท่าเนี้ยในน้ำมันก็ทรงตัวไม่ค่อยได้แบบมันลอย ครั้งเดียวเรียกว่าวันไหน แต่มีครั้งที่สองแบบนี้ คุณจะบอกว่าสถานะของเราคืออะไร คู่นอน ในเวลางานเนี่ย ผมก็เป็นนักวิจัยของคุณ ส่วนนอกเวลางาน ผมก็เป็นเซ็กส์พาร์ทเนอร์ให้คุณก็แล้วกันอยู่แล้วแต่คุณจะเรียก ผมจะทำในสิ่งที่ผมมีความสุข คุณก็แค่มีความสุขก็พอ หรือผม ตอนนี้คุณก็มีความสุขอยู่ไม่ใช่เหรอ เรื่องบางเรื่องเนี่ย ไม่ต้องใช้สมองไปสมดหรอก บางเรื่องให้เป็นเรื่องของความรู้สึกบ้างก็ได้
วยเชียมาคู่นี้ต่อ อ๋อไม่ใช่คู่เดิมฉันว่าคริสดูไม่แบบธรรมดา ฉันรู้สึกสงสัยแต่เมื่อกี้ละมันจะใช่เวย์หรือเปล่าเหอะหรือเป็นมุนินมูตากับเวย์เนี่ย วันเกิดเวย์ วันเกิดเวล แสดงว่าคนนี้ไม่ใช่เวย์ละแต่เป็นใคร เป็นคนที่คริสเป็นคนที่โทนี่ส่งมาหรือเปล่า กูเจอข้อมูลที่น่าสนใจมา ในรอบ 3 เดือนอะบริษัท CS นำเข้ายาตัวนี้เยอะมาก แต่กูว่ามึงอย่าเพิ่งทำอะไรนะ รอข้อมูลที่แน่นอนของกูก่อน ทำไมอยากรู้แค่เรื่องของพีท ชาลี จะไปแลบเหรอ ไปตอนเย็นครับ ผมจะไปซ้อมที่อู่ก่อนอะ เมื่อเช้าไม่เห็นปลุกเลย Good morning kiss ก็ไม่มี แฟนง เมื่ อ อน คืนก็ไม่กอด แฟนงอนแล้ว ผมคิดว่าพี่น่าจะเหนื่อย กูรู้นะว่ามึงยังงอนเรื่องไอ้วิลลี่อะชาลี เลิกงอนได้แล้ว เมื่อวานกูแค่อยากรู้ว่าไอ้วิลลี่มันอ่อนให้กูหรือเปล่า มึงก็รู้ว่าคนอย่างกูไม่ชอบให้ใครอ่อนให้ ถ้ากูจะชนะนะ กูอยากชนะด้วยความสามารถของตัวเอง แล้วยังไงครับ ก็ไม่ยังไง กูแค่อยากเคลียร์ว่าสรุปมันแพ้ให้กูจริงๆหรือเปล่า แค่นั้นเองกูอาจจะเข้าใจผิดก็ได้ ชาลี ป๊ามาอุตส่าห์ง้อทั้งทีอ่ะ เลิกงอนได้แล้ว พี่ไม่ได้ชอบเมลี่จริงๆใช่ไหมครับ ไม่ได้ชอบป๊าน่ารักก็ต้องเยอะ ผมไม่ได้อยากเป็นคนงี่เง่า พี่ไม่ชอบ ผมก็ไม่ชอบเหมือนกัน แต่ทำไมพี่ต้องไปถ่ายรูปคู่กับมันด้วย กูไม่ได้อยากถ่าย มันดึงกูเข้ามาถ่ายเอง
ให้มันจริงเหรอ ป้าจริงสิครับหม่าม้ามีป๊าคนเดียวนะ แล้วหม่าม้าก็ไม่ได้เป็นดื้อที่ไหนด้วยป้าเลิกกังวลนะหม่าม้าสัญญาจะได้ ชาลีเป็นคนที่แบบว่าเอาเรื่องเหมือนกันนะ อย่าโกหก เป็นคนจริงจัง ฉันว่า ไม่ได้ไปนะ ซ้อมเซิร์ฟอะไรเนี่ยนะ มีคนบุกเข้ามาในตึก มันหนีไปด้านหลังแล้วตามไปเร็วตามไปเร็ว โอ้ยหนูเขาบอกอย่าเพิ่งทำอะไรหนูเขามาเร็วเชียแล้วหนูมาคนเดียวจะสู้เขาได้ไหม หยุด ฉันว่าเดี๋ยวคิมต้องมาช่วยฉันว่าล่ะชนมันทุกคนจะดิบลับมึงต้องเท่อย่างนี้แหละแล้วมันก็ต้องเปิดประตูมาดใช่ไหมอ๋อเท่ว่ะสายนี้จอห์นวิกมากเราจะต้องเปิดประตูไม่เห็นเลิศ นี่คุณเป็นบ้าหรือไงเนี่ย ฮะ อยู่ๆก็หนีออกจากห้องไปเฉยเลย ถ้าผมตามมาช่วยคุณไม่ทันน่ะ มันคุ้มไหมที่จะเสี่ยง นี่คุ้มไหมล่ะ ข้อมูลคนเข้าทดลองโครงการของไอ้โทนี่ แต่ถึงไม่มีคุณมาช่วยเนี่ย ผมก็เอาตัวรอดได้ คุณหัดซาบซึ้งในสิ่งที่คนอื่นทำให้คุณบ้าง เก่ เถ ง อะ อีกแล้ว เมื่อกี้เขายืนซาบซึ้งอยู่ไม่เห็นหรอ ขอบคุณ ว่าไงนะ ขอบคุณ แต่คุณช่วยพาผมไปที่หนึ่งหน่อยได้ไหม คุณโทนี่ครับ คนของเราเพิ่งรายงานมาว่าเมื่อกี้มีคนบุกรุกมาที่บริษัท CS ครับ นี่ครับไอ้นี่มันเลี้ยงไม่เชื่องเลยนะครับ ขนาดคุณโทนี่ให้โอกาสมันแล้วแท้ๆ ฉันก็นึกว่ามันจะฉลาดกว่านี้ซะอีก สุดท้ายก็โง่เป็นหมาเหมือนเดิม แต่มีไอ้เคนตะอยู่ฝั่งนั้นก็ดีเหมือนกันนะ ฉันจะได้สนุกขึ้น เพราะฉันรู้จักไอ้เคนตะมันดี ยังไงซะมันก็หนีฉันไม่พ้นหรอก ก็จริงนะครับ ไม่มีใครหนีคุณโทนี่พ้นหรอกครับดูสิครับ ขนาดคุณโทนี่ตายไปแล้วเนี่ย ก็ยังกลับมาได้ ต่อให้เป็นในเบฟผมว่ายังไงก็หนีไม่พ้นครับ คุณโทนี่อยากจะให้ผมจับไปเบฟกลับมาเลยไหมครับ ฉันยังไม่ได้ต้องการตัวเบียบกลับมา ฉันแค่ต้องการเห็นมันทรมานนั่นแหละคือการแก้แค้นที่ดีที่สุด อีกคู่นี้ก็เสพพันเรื่องกันทั้งวันทั้งคืนไม่ต้องทำอะไรแล้วแหละฉันว่า สารเคมีไม่ต้องหลั่งอะไรแล้วแหละอุ๊ยชิปเป๋ง
นี้เขาออกง่ายมาก พวกคุณคุยกันไปนะครับ ไม่ต้องมาสนใจอะไรผมหรอก มึงเล่าเลยก็ได้นะ คุณคริสเขารู้ทุกเรื่องอยู่แล้ว เขาไม่ได้เป็นคนอื่น กูไปสืบข้อมูลจากบริษัท CS มา กูจำได้ว่าตอนที่กูอยู่กับโทนี่ มันมีคนอีกกลุ่มแยกตัวออกไปเฝ้าที่นี่ แต่ตอนนั้นกูยังไม่รู้มันทำเกี่ยวกับอะไรกันแน่ เพราะมันปิดทุกอย่างเป็นความลับ แล้วนี่ทำไมมึงถึงบูเข้าไปคนเดียวทำไมมึงไม่รอกู มันอันตรายนะเว้ย จะช้าหรือเร็วเนี่ย มันก็อันตรายทั้งนั้นแหละ ไอ้โทนี่มันไม่รอมึงหรอก แล้วมึงได้อะไรมาบ้าง ก็ดูผิดปกติ บริษัทปิดเงียบ แต่มีคนเฝ้าแน่นหนา ข้อมูลในนี้อาจจะมีประโยชน์กับเรา จากที่มันไล่ล่าคุณออกมา มันต้องมีอะไรแน่ กูเดาว่าบริษัท CS น่าจะเป็นบริษัทนอมินีของไอ้โทนี่ที่เปิดขึ้นมาลอยๆ เพราะงั้นเราต้องหาข้อมูลจากในนั้นดู คุณคิม ขอบคุณนะครับ ส่วนมึงถ้ามึงจะทำอะไรคนเดียวแบบนี้มึงบอกกูก่อน กูไม่อยากให้มึงไปคนเดียว มันอันตราย คุณชอบเขาเหรอ เพิ่งรู้ ใคร อกหักจากคุณพีทเหรอ หรือแค่แอบรักเขาข้างเดียวอยู่ คุณเคยบอกรักไปบ้างไหม คุณเอาเด็กเก็บความในใจไว้แบบเนี้ย แล้วเมื่อไหร่เขารู้ความรู้สึกคุณอะบางทีถ้าเขารู้ว่าคุณแอบชอบ พวกคุณอาจจะได้คบกันก็ได้นะ ไม่มีทาง ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้ แต่เขาแค่ไม่ได้ชอบผม ตั้งแต่ผมเกิดมา โลกนี้ผมก็รู้จักอยู่แค่2 คน ก็คือโทนี่แล้วก็พีท อะไรนะคุณ แล้วก็เป็น2 คน ที่ไม่เคยรู้สึกอะไรกับผมเลย งั้นก็ไม่เป็นไรมั้งคุณ บนโลกนี้มีคนอีกเยอะแยะ อีกหน่อย คุณคงได้เจอใครสักคนที่รักคุณอะ โอ้ยอย่าโยนเข้าตัวเองแล้วเนี่ย บนโลกนี้มีคนเป็นล้านคน ทำไรพี่ ๆเชียร์น็อตตกใจหมด แล้วพี่ดูไอจีวิลลี่ทำไม อย่าบอกนะพี่สนใจมันอะกูไม่ได้สนใจ กูแค่สงสัย สงสัยเหรอพี่ สงสัยอะไรอะกูสงสัยว่ามันเนี่ย มีพลังพิเศษ แต่กูก็ไม่แน่ใจเลยมาเซิร์ชดูในไอจีนี่ไง แต่ก็หาอะไรไม่เจอเลยวะมึงพอจะรู้อะไรเกี่ยวกับมันมั้งปะอุ้ย ส่วนตัวผมไม่เคยสูงสิงกับแม่งเลยว่ะ ทุกวันเนี้ยเห็นหน้าแม่งนะ ผมหมั่นไส้อยากจะเตะก้านคอแม่งทีอยู่พี่ เอาจริงแม่งหน้าก็ล่อส้นตีนเลยเฮ้ยหรือกูไปจ้างนักสืบเอกชนดีวะ โอ้ยพี่เบฟเรื่องแค่นี้ไม่ต้องจ้างหรอกพี่หรอผมมีเพื่อนอินฟูผมอยู่ รู้สึกแม่งจะเคยถ่ายรูปพวกคุณด้วย เดี๋ยวผมถามเพื่อนผมให้ อย่างน้อยๆนะ พี่ได้รู้ว่าแม่งชอบทำอะไร หรือว่าชอบไปที่ไหน เออ
อย่างนั้นก็ดีนะ งั้นเรื่องนี้กูฝากหน่อยแล้วกันเตรียมมือผมได้เลยครับ เนี่ยเวลาเราบอกชาลีเขาเยอะเนี่ย กูไม่อยากให้มันเป็นห่วง เอาเป็นว่าถ้าเรื่องโอเคแล้วเนี่ยเดี๋ยวกูบอกมันเอง โอ้โหพี่น็อตวันนี้มาเร็วนะ โอ้โห นี่ว่าที่แชมป์มันก็ต้องมีวินัยแบบนี้ปะวะ ใช่ป่ะพี่เบฟอะไรนะ ว่าที่แชมป์ไหมครับ มึงจะเป็นแชมป์เนี่ยข้ามกูให้ได้ก่อนไหม ข้ามเหรอพี่ นี่ไงข้ามแล้ว ข้ามดี ข้ามดี เป็นยังไง เป็นไงบ้างลุง ทำเวลาดีขึ้นดีกว่า โอ้โห ของมันแน่อยู่แล้วทำเวลาดีเลยวะเมื่อกี้เข้าโค้งยังเป๋อยู่เลย โอ้โห พี่เบฟเห็นอีกเหรอ มึงให้โอกาสมันหน่อยดิ เป๋นิดเดียวพี่ ก็หลายโค้งอยู่นะกูเห็นนะพักก่อนไปลองใหม่ ไอ้น็อตกับกูอีกรอบปะล่ะ เอ้า ดูเขาฟิตดิ ก็มาดิครับกาลีเอาด้วยไหม เดี๋ยวผมขอพักกินน้ำแป๊บนึงพี่ เดี๋ยวตามไปเช็ครถชาลีหน่อย พอคุณทำตัวน่าสงสัยนะคุณไม่บอกชาลีนะ ผมกินพี่ และชาลีเขาเป็นคนที่มีเซนส์เหมือนยู แม้ตอนนี้พลังจะไม่ได้มีอะไรเหมือนเดิมแล้วก็ตามนะ แต่ความรู้สึกคือแบบเขาแบบพอเขาถึงเขาที่สงสัยอยู่แล้วอะเพิ่งถึงเมื่อกี้เลยอ่ะคืนนี้น่าจะกลับดึกเลยนะ เดี๋ยวเจอกันที่บ้านนะ ครับ รักป๊าป๊านะ ตามไปด้วยชาลีเนี่ยเห็นไหมแรงหึงอ่ะ เธอทำอะไรเธอไม่บอกเขาว่าเธอคิดของเธอเองของเธอเนี่ยหุ่นพาวเวลโคตรดี จริงๆดีไหมแต่ตอนสมัยเข้าวงการใหม่ๆอะ ว้าว ไม่คิดว่าจะเจอที่แบบนี้นะครับคุณแค่อยากมาเที่ยวเปิดหูเปิดตาผิดด้วยวะแฟนเด็กถึงพี่มันไม่เล้าใจแล้วหรอ ถึงก็ต้องถอดแหวนออกมาเที่ยวเลย แฟนกูเล้าใจตลอดเวลาแต่คนเราเนี่ยมันก็ต้องหาอะไรใหม่ๆที่น่าสนใจแบบนี้แล้วนะอย่ามาพูดเล่นแบบนี้สิครับนี่คิดจริงนะ ถอดแหวนออกมาเที่ยวเลยนะเว้ย กูรู้คนอย่างมึงคิดจริงแต่ว่ามึงคิดว่ามึงน่าสนใจพอสำหรับกูปะเห็นทำเป็นอ่อยกูหลายรอบแล้วอยากเอาเขาจริงๆไม่กล้านะผมกล้ามาตั้งแต่วันที่เจอพี่แล้วนะครับแต่
แต่ผมรู้ว่าพี่ไม่มีทางเอาผมหรอก ต้องการอะไรจากผมกันแน่ บอกมาตรงๆเถอะครับ คุณเป็นอัลฟาที่มีทักษะพิเศษใช่ไหม อยากรู้ถึงขั้นลงทุนทำขนาดนี้เลยเหรอครับ เอาตัวเขาแรก กูแค่ไม่อยากคาใจและอีกอย่างนะกูอยากรู้ว่าคนอย่างมึงเนี่ยต้องการอะไรจากตัวโอ้ยอะไรของมึงเนี่ยนี่อะไรของมึงเนี่ย เชียร์แล้ว ฉันบอกแล้วว่าชาลีต้องอยู่นี่เบบ ชาลี กูได้ทำสิ่งที่กูชอบ มึงก็เหมือนกัน เราเจอสิ่งที่ชอบคนละทางกันแล้วอะ ผมเชื่อมั่นในตัวพี่มาตลอด แต่พี่เป็นคนทำลายมันเอง ตอนนี้คริสเข้าใกล้พีทมากเกินไป คุณไม่ไว้ใจหรือคุณหึงกันแน่ นี่เราให้ผมบอกคุณกี่ครั้งว่าเลิกเห็นผมเป็นคนตายสักที ถ้ามึงชนะ กูจะไม่มายุ่งกับชีวิตพี่เบฟอีกแต่ถ้ามึงแพ้ มึงจะต้องถอยออกจากชีวิตพี่เบฟด้วยเหมือนกัน มึงกล้าไหมอะ จะเรื่องแข่งรถหรือเรื่องพี่เบฟกูก็ชนะหมด EP หน้า แข่งรถแย่งแฟนจ้ะ โอ้ยเธอเอาจริงๆนะเราว่าในเรื่องภาคเนี่ยจริงๆแล้วการที่โทนี่กลับมา โดยที่ยังไม่รู้ว่าเหตุผลของโทนี่ที่กลับมาแบบมีพลังอะไรถึงกลับมาได้จากความตายนะครับผมยังไม่รู้เนาะแล้วว่าความลับมันเยอะเกินไปแล้วพอความลับมันเยอะเกินไปทำให้เราต้องคอยลุ้นตรงเนี้ยมันก็เลยต้องขั้นเวลาด้วยความรักและความหึงหวงของตัวละครจริงๆตัวละครมันรักกันอยู่แล้วอะแต่เหมือนกับว่าพอเราเขียนบทภาค 2ขึ้นมามันทำให้ไออารมณ์ความหึงหวงตัวนี้มันมีความเป็นfeeling เหมือนดราม่าอารมณ์แบบจะบอกว่ามันเหมือนแบบเรารู้สึกว่ามันดราม่ากับความเป็นแบบว่าหึงหวงหรือเกี่ยวกับว่าพิษรักอะไรเงี้ยจนเกินไปมากกว่ารู้สึกว่ามันเหมือนแบบคือไม่รู้ว่าคนคิดเหมือนกันหรือเปล่านะแต่สำหรับพี่ทำมองว่าบางทีการที่พอบทอ่ะมันแบบจริงๆบทมันไม่ได้ยาวถึงขนาดหรอกรู้สึกว่าการที่จะโฟกัสแต่เรื่องท็อปปิกของโทนี่ตามหาความจริงเป็นแนวสืบสวนเหมือนเดิมกับการแข่งรถโดยที่ไม่ต้องมีเรื่องความรักของความแบบหึงกันไปหึงกันมาหรือห่วงกันไปห่วงกันมาเกี่ยวข้องอ่ะแล้วว่าเรื่องมันจะเดินได้เร็วกว่านี้แล้วมันก็จะกระชับกว่านี้แต่พอตอนเนี้ยมันเอาเรื่องความรักมาเป็นตัวทำให้ drive ในเรื่องของความเป็นตัวละครเข้าไปด้วยทำให้เรารู้สึกว่าต้องสงสัยว่าตัวละครอีวิลลี่มันเป็นอะไรใน EP แรกๆมันยังโอเคแต่พอมันเยอะเกินไปความรู้สึกคือมันกลายเป็นทำให้เราไปโฟกัสกับตรงนั้นมากจนเหมือนกับเป็นคลับ Friday ไปแล้วอะจนความรู้สึกมันมีความคลับ Friday เข้ามาในมูดของซีรีส์ด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นการเอาคริสเข้ามานะครับผมหรือว่าจะเป็นการเอาตัวของแบบเอาตัวของวิลลี่เข้ามายังพอเข้าใจได้นะว่าเข้ามาปั่นป่วนอะไรสักอย่างหนึ่งกับความสัมพันธ์แต่ความรู้สึกคือวิธีการที่เบฟมันเลือกใช้อ่ะมันดูเหมือนจงใจให้มันเกิดเหตุการณ์ของการหึงหวงขึ้นแล้วก็อาจจะนำไปสู่การที่เหมือนกับวิลลี่ต้องมาแข่งกับตัวของชาลีว่าใครกันแน่นะที่จะชนะก็ได้พี่เบฟไปซึ่งมันไม่ใช่ทางออกของปัญหาเลยคือการชนะแล้วได้พี่เบฟไปมันกลายเป็นมองว่าพี่เบฟเป็นสิ่งของด้วยซ้ำถูกปะทั้งนี้จริงๆคือชัยชนะไปถ้าไอ้วิลลี่ไม่อยากจะเอาพี่เบฟมันก็อยากจะเอาอยู่ดีถูกปะแล้วถึงชาลีถ้าเธอจะไปกลัวอะไรกับการที่มีวิลลี่เข้ามาถ้าเธอมั่นใจว่าตัวของเบฟจะรักเธอไม่เห็นจะต้องไปแข่งเพื่อชนะแล้วไล่วิลลี่ออกไปเลยมันไม่มีคนแบบวิลลี่อาจจะไม่มีกฎของความเป็นแบบศักดิ์ศรีของความเป็นลูกผู้ชายของความแบบต้องชนะแล้วก็ยอมแพ้ไปตามแบบว่าถ้าเธอแพ้เธออย่าไปยุ่งกับพี่เบฟนะมันไม่ใช่อยู่แล้วไงรู้สึกคือมันเลยเหมือนกับการที่ตัวละครแบบนี้มันเหมือนกลายเป็นแบบนำไปสู่เหตุการณ์หนึ่งที่จงใจจะให้มันเกิดโดยการพี่มองในมุมของการทำบทเลยนะว่าก็เพราะอยากจะให้เกิดการแข่งขันระหว่างวิลลี่กับตัวของชาลีไงฉันก็เลยต้องเอาให้เกิดเหตุการณ์ของการที่ชาลีมาเห็นว่าวิลลี่มีอะไรกับเบฟก่อนอะไรฟีลลิ่งแบบนั้นซึ่งความรู้สึกคือบางทีมันแบบมันทำให้ตัวของเบฟมันดูโง่ขึ้นไปนิดนึงทำให้ดูของเบฟเป็นคนขี้สงสัยโดยที่ไม่มีแผนการทั้งที่จริงคาแรคเตอร์ของเบฟในภาคแรกอ่ะมันถึงจะมุทะลุก็ตามแต่มันจะรู้สึกว่าฉันจะรู้ทันโทนี่นะฉันจะวางแผนนะแต่ตอนนี้เหมือนเบฟมันไม่ได้โฟกัสกับโทนี่แล้วแต่มันโฟกัสแต่แค่วิลลี่แล้ว
คือเนี่ยมันมีอะไรบางอย่างที่มันแบบที่มันทำให้ตัวละครมันดูเสียคาแรคเตอร์อะไรบางอย่างไปแม้จะบอกว่าตัวละครมันโตไปจากการเหตุการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงขึ้นเนาะแต่เรารู้สึกคือบางทีการตัดสินใจบางอย่างมันดูจงใจมากเกินไปให้ตัวละครตัดสินใจแบบนั้นหรืออย่างเช่นจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าอย่างเคนตะอย่างเงี้ยการที่เคนตะเข้าไปลุยเดี่ยวอย่างเงี้ยอาจจะเป็นนิสัยของเคนตะอยู่แล้วอย่างเงี้ยแต่ก็เป็นการเปิดตัวละครอย่างตัวของคิมให้เห็นว่าอีกด้านหนึ่งของคิมรักเคนตะนะหรือจะเป็นอย่างตัวละครอย่างตัวของนอตกับโซนิกที่จริงๆแล้วบทของ EP ก่อนภาคก่อนเขาไม่ได้เดือดขนาดนี้เขาก็ใส่คอนฟ lict ขึ้นมาเป็นคอนฟ lict ที่เราดูนวลนิดนึงว่าตกลงแล้วเนี่ยเขาทะเลาะอะไรกันความสัมพันธ์เขาเป็นยังไงทำไมเขาถึงไม่คุยกันอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นปมปัญหาที่หนักสำหรับพวกเขาเกินกว่าที่จะเล่าในพาร์ทของความเป็นตัวละครเสริมเข้าใจที่พี่แอมพูดไหมคือความรู้สึกคือบางทีนอตกับสิ่งกับปัญหาที่เขามีกับตัวของโซนิกเนี่ยบางทีมันเป็นปัญหาที่ลึกจนแบบมันเล่ายากถ้าสมมติมันเล่ายากจนกว่าที่จะใช้ให้เป็นตัวละครเสริมเพราะว่าตัวละครเสริมมันมีพื้นที่ในการเล่านิดนึงไงมันทำให้เราไม่ได้อินกับความรู้สึกของโซนิกหรือน้อยว่าตัวละครเขามีปัญหาอะไรกันเรารู้แค่ว่ามันคงมีปัญหาอะไรกันสักอย่างหนึ่งแต่ปัญหาอะไรวะคือมันไม่รู้ไงแล้วมันก็รู้สึกว่าแล้วมันเป็นความรู้สึกว่าทำไมฉันต้องมาสงสัยกับเรื่องนี้ด้วยมันเลยกลายเป็นมีจุดสงสัยเต็มไปหมดตลอด EP เลยเราว่ามันทำให้เราสูญเสียโฟกัสไปกับในหลายจุดเหมือนกันเรื่องมันมีพอยต์หลักแล้วตอนนี้เราไม่รู้แล้วเมนมันจะเป็นอะไรเมนมันจะมีทั้งผลิตโทนี่ผลิตยานะครับผมเพื่อจะมาทำให้แบบกระตุ้นพลังมีการเป็นไฟกันของการผลิตยาของสองฝั่งคนนึงจะเป็นยาสลายพลังคนนึงจะเป็นยาสร้างพลังจุดประสงค์ของโทนี่ก็ดูเลื่อนลอยว่าตกลงจะล้างแค้นแบบใดทำให้ตัวละครของพิทเบฟเจ็บปวดหรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือต้องการจะแบบมีพลังเหนือทุกคนต้องการจะล้างแค้นทุกคนแบบใดมันก็ยังเห็นภาพไม่ชัดนะครับผมรวมถึงการที่ตกลงอารันกับเจฟจะแบบคิดค้นยาขึ้นมาเพื่อรักษาตัวเองก็ไม่ได้โฟกัสในตรงนั้นจุดนั้นอย่างเต็มที่ก็ปล่อยให้ยามันไหลไปแล้วตัวละครของคริสกับตัวละครของพีทก็มีอะไรกันต่อไปคือเรารู้สึกว่าบทมันถูกเขียนขึ้นมาเพื่อแค่จะต่อยอดจากภาคก่อนทั้งที่บางทีมันไม่มีบทแล้วก็ได้มันจะจบแค่ภาคก่อนก็ได้แต่การพอต่อยอดออกมามันเป็นการเสริมเรื่องราวจากเดิมพอเข้าใจแต่มันคือการที่เขาต้องการที่จะโชว์หลายคู่ที่ไม่เคยโชว์ในภาคหนึ่งให้มีบทในภาคนี้ด้วยอย่างการเอาตัวละครคริสเข้ามาเนี่ยจริงๆเพราะว่าเวตายไปแล้วไงแต่เขาต้องการจะโชว์ว่าเวกับตัวของพีทเป็นแฟนมีอะไรกันได้จะทำยังไงดีถึงให้จะกลับมามีอะไรกันได้ก็ต้องเอาคริสเข้ามาซึ่งจะเห็นว่า EP ในคริสไม่รู้จักเวมาก่อนมันมีความรู้สึกวันเกิดเวหรอรู้สึกเป็นคนละคนกันแต่ความรู้สึกคือเราว่าคริสเข้ามาก็มีความน่าสงสัยเหมือนกันนะเนี่ยมันสร้างความน่าสงสัยให้เราจากการแสดงของตัวของนัทเองในบทของคริสว่าตกลงตัวละครเนี่ยมันเป็นพวกโทนี่ด้วยหรือเปล่ามันทำให้เราระแวงไปหมดเลยว่าเป็นยังไงถามว่าระแวงแล้วดีไหมดีนะในการทำบทรู้สึกว่ามันมีความแบบดิ้นลุ้นไงแต่ความรู้สึกคือมันเลยเหมือนกับเป็นการเขียนบทแต่ในอีกมุมนึงมันเป็นการเขียนบทเพื่อให้ความเป็นตัวละครมันเป็นคู่ที่เขาต้องการขายเกิดขึ้นได้เช่นเขาต้องการขายคู่คิมกับเคนตะนะเขาต้องการขายคู่พีทนะครับผมกับตัวของคริสนะพอเขาจะขายเรื่องต่อไปอย่างเงี้ยความรู้สึกคือพอเขาต้องการเอาบทของคนทุกเนี่ยให้มีบททุกๆคนและมีความเป็นคู่ทุกๆคนเนี่ยมันเลยเหมือนต้องพยายามจะจงใจให้บทมันเป็นไปทางแบบนี้มากจนเกินไปจนบางทีมันเสียความเป็นเหตุเป็นผลและโลจิกของเส้นเรื่องละกันพี่แคมมองอย่างนี้แบบที่มันเคยถูกวางเอาไว้แล้วพอมันเป็นแบบนี้มันเหมือนกับมันก็เลยมีความเป๋ๆนิดนึงเรื่องมันเลยมีความแบบว่าดูแบบมันไม่จำเป็นต้องเล่าตรงนี้ก็ได้นี่ทำไมมันต้องเล่าเรื่องนี้นะทำไมต้องเอาตัวละครแบบนี้เข้ามานะอะไรแบบนั้นน่ะทำให้เรื่องมันออกไปจากเมนสตรีมหรือเรื่องหลักว่าเขาจะเล่าอะไรมันเลยเหมือนกับเล่าหลายอย่างมากเลยเดี๋ยวก็อยากจะเล่าความสัมพันธ์ของนอตเดี๋ยวก็อยากจะเล่าความสัมพันธ์ของพีทกับเบฟกับชาลีพีทเบฟกับชาลีแล้วความสัมพันธ์ของอลันกับเจฟแล้วความสัมพันธ์ของพีทกับตัวของคริสมีคิมกับเคนตะเพิ่มเข้ามาอีกมีก้อนเรื่องของยาที่ต้องแข่งกันอีกมีเรื่องก้อนของการแข่งรถอีกก้อนของความจริงอีกว่าตกลงบิลลี่มีพลังหรือเปล่ามันหลายก้อนมากและทุกๆก้อนจะมีแต่เรื่องของความสงสัยหมดเลยความรู้สึกคือมันเลยเหมือนแบบมันทำให้ถามว่าเรื่องมันสนุกไหมดูเพลินๆสนุกแน่นอนแต่พอมันรู้สึกคือพอเราดูเสร็จแล้วมันเหมือนกับมันมีจุดให้เราเอะเกินไปจนตอนนี้มัน EP 5แล้วมันควรจะแบบมีบางอย่างที่มันควรจะหายบ้างแล้วความรู้สึกพี่แฮมเป็นแบบนั้นนะไม่ได้ว่าบทไม่ดีนะแต่พี่รู้สึกว่าบางครั้งพอดูแล้วเหมือนบทมันถูกจงใจให้ตัวละครเป็นแบบนี้จนเกินไปเพราะว่า EP นี้พอเราดูรู้สึกว่าเราหงุดหงิดความเป็นเบมนิดนึง
โอเคทีนี้พอพูดถึง EP นี้จริงๆ EP นี้เนี่ยเขาก็เดินเรื่องมาตามสไตล์ของเขานั่นแหละครับผมแล้วก็เล่าของแต่ละฝั่งตัวละครนี่ไม่เล่าแล้วก็ให้เห็นความสัมพันธ์ของพีทกับตัวของคริสมากยิ่งขึ้นว่าพีทเขาค่อนข้างจะหลงคริสแล้วตอนนี้คริสอะไรก็ว่าตามนั้นคันตามใจคริสจนเหมือนกับว่าในมุมของเคนตะก็มองว่าตอนนี้พีทกำลังเป็นเหยื่อของคริสหรือเปล่าเราก็มองแบบนั้นนะว่าอีความหลงนี่แหละจะกลับมาทำร้ายตัวพีทเองหรือเปล่าแล้วคริสจะทำลายตัวพีทแล้วนะทำไมคริสถึงต้องไปเปิดคอมเพื่อจะรู้ว่าประวัติของพีทเป็นยังไงมันจะมีเนี่ยความอีกหลายๆอย่างตามมาแต่มันจนกระทั่งที่ว่าตกลงแล้วเนี่ยการที่ตัวของโทนี่มันมั่นใจมากแล้วว่าจะจัดการกับไอ้พวกนี้ได้เนี่ยมันต้องส่งมากกว่าวิลลี่แหละมันอาจจะมีวิลลี่มาเพื่อทำให้ตัวของเบฟกับตัวของชาลีตีกันและมันก็มีตัวของคริสเข้ามาเพื่อสืบงานลับหรือคิดค้นยาที่เสริมพลังก็ได้และไปเอาสูตรตรงนี้ไปเสริมกับฝั่งนั้นหรือเปล่าคือความรู้สึกคือมันระแวงเป็นหลายตัวละครนะว่าตกลงตัวละครไหนจะเข้ามาแต่เราว่าตอนนี้หลักๆคนน่าสงสัยคือคริสกับตัวของวิลลี่ที่เข้ามาด้วยเป็นไม่รู้เป็นรุ่นน้องของโทนี่ทั้งสองคนหรือเปล่าโอเคทีนี้ก็มีพาร์ทของคิมกับเคนตะนิดนึงว่าเคนตะเนี่ยก็รู้ความจริงนะว่าพีทไม่ได้ชอบเราอยู่แล้วแหละรู้อยู่แล้วแต่ก็รู้อีกว่าพีทตอนนี้มีอะไรกับตัวของคริสด้วยเคนตะก็เหมือนกับแบบเสียความรู้สึกนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ก็ยังมีคิมอยู่ข้างๆเนาะคิมก็เปิดตัวสะเท่เลยวันนี้มาช่วยเคนตะเลยเคนตะก็จ้องแบบหรือเธอจะเป็นหนึ่งคนนั้นในโลกนั้นที่ชอบฉันอะไรเงี้ยส่วนนอตกับโซนิกเนี่ยยังไม่แน่ใจว่าปัญหาอะไรระหว่างนอตกับโซนิกนะฮะแต่ก็คือความรู้สึกของการที่แบบคำว่าเวลาไม่เคยตรงกันเลยเนี่ยบางทีพอประโยคนี้มันดูจะเท่นะแต่ความรู้สึกคือฉันยังไม่เคยรู้สตอรี่แบ็คกราวด์ของพวกเธอเลยคำว่าเวลาความเราไม่เคยตรงกันเลยมันคืออะไรบางทีเราไม่รู้ไงบางทีเรารู้สึกว่าเราก็เลยไม่อินกับความเป็นนอตโซนิกเข้าไปตรงนั้นอะไรเงี้ยแต่รู้แหละคงมีเรื่องอะไรกันแล้วพอการแสดงที่มันเหมือนกับแบบนอตก็สงสัยนอตก็ทำเป็นงอนโซนิกมันยิ่งทำให้รู้สึกว่าตกลงเธองอนอะไรกัน2คนฉันเริ่มหงุดหงิดเลยนะมันดูเหมือนแบบไม่อยากจะสนใจในมุมของนอตกับโซนิกอะไรเงี้ยประมาณแบบนั้นซึ่งจริงๆมันก็จะมีเรื่องของเขาแหละแต่ไม่รู้เรื่องอะไรนะ2คนนี้นะครับผมอลันกับเจฟ EP นี้อลันก็คือปวดหลังเจฟก็ยังป่วยอยู่นะครับผมก็เลยต้องปล่อยแบบว่ายังทำงานได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่แล้วก็มีอลันแบบเป็นแฟนเด็กประมาณนั้นเพื่อจะรู้สึกว่าอลันต้องออกกำลังกายนิดนึงนะคะเพื่อดูแลตัวเองหน่อยอะไรอย่างนี้ส่วนเบฟกับชาลี EP นี้ก็มีความดราม่าเลยเพราะชาลีสงสัยแล้วก็สงสัยความเป็นตัวเบฟสูงมากแล้วก็ขี้สงสัยด้วยอย่าทำให้ป๊าสงสัยนะครับผมมาก็เลยโดนซะแบบนี้นะมาก็ตัวเขาแรกเกินไปไงเพื่อจะรู้พลังของวิลลี่มันก็ใช่อยากจะรู้จังเลยแล้วก็เนี่ยเห็นไหมเหตุผลที่บอกว่าทำไมตัวของเบฟถึงอยากรู้ว่าวิลลี่มีพลังอะไรมันจะช่วยอะไรหรอถึงจะมันจะช่วยไหมว่ามันจะถ้ารู้ขึ้นมาจะทำให้แคลกออกได้ไหมว่าวิลลี่คือคนที่ชนตัวเองก็ไม่ใช่แล้วจะแคลกออกได้ไหมว่าวิลลี่มาเพราะอะไรก็ยังไม่ใช่การแค่รู้พลังเขามีอะไรมันไม่ได้บอกว่าเขาจะมาทำอะไรถูกปะจุดประสงค์ของเขาคืออะไรรวมถึงการที่ว่าตัวคริสเองเนี่ยการที่ตัวของพีทอ่านใจคริสไม่ได้เพราะคริสมีพลังอัลฟาอื่นเหมือนกันหรือเปล่าเช่นพลังบล็อกความคิดหรือเปล่าทำให้อ่านใจไม่ได้หรือเปล่าเราว่าอันเนี้ยคือสิ่งที่พี่ฮัมรู้สึกว่ามันมีอีกหลายเรื่องเลยที่ยังน่าสงสัยอยู่พร้อมๆกับการที่ตัวละครมันก็ drive อารมณ์ไปพร้อมๆกันอะไรเงี้ยพูดแล้วถ้าพูดถึงฉากเลิฟซีนก็ต้องบอกว่าเด็ดอยู่แล้วคือเรื่องนี้เขาเด็ดเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับผมแล้วเลิฟซีนต้องบอกเลยว่าแบบเล่นดีมากนะคู่ของพีกับคริสเนี่ยคือแบบโอ้โหนัดแบบใส่เต็มมากนะแบบโอเคเลยนะครับผมแล้วก็ฉากวิลลี่กับตัวของเบฟตอนจบก็เสียวๆเหมือนกันนะแบบอะไรเนี่ยแต่ชาลีก็เห็นก็แล้วช็อกไปเรียบร้อยละนะฮะก็นี่แหละครับคือประเด็นรวมๆที่มันเกิดขึ้นใน EP ที่5นะครับผมถือว่าเดินทางมายังไม่ถึงครึ่งทางแล้วกันยังมีเรื่องให้เราต้องลุ้นต่อแล้วก็แผนการของโทนี่จริงๆแล้วมันจะคืออะไรกันแน่แล้วตกลงตอนเนี้ยมันจะเรื่องของยาสลายพลังจะคิดคนได้ไหมจะเกิดปัญหาอะไรตามมาหรือเปล่าแล้วความสัมพันธ์ของตัวละครมันจะมั่วโต้อีลุกตุงนางมันจะเป็นยังไงต่อไปก็ต้องรอติดตามชมต่อนะครับผมในพิทเบฟ2นะครับ EP ต่อไปนะก็วันนี้น่าจะประมาณนี้นะครับผมก็ไม่น่าจะมีเรื่องอื่นๆอีกนะจริงๆก็มีบางประเด็นแต่ก็คิดว่าเดี๋ยวค่อยเก็บก่อนยังไม่ต้องพูดประเด็นพวกนั้นละกันถ้าจะพูดอีกประเด็นนึงอยากจะพูดเรื่องนี้มากกว่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวละครอย่างคริสการที่เข้ามาแบบนี้เรารู้สึกว่ามันไม่ได้มีแค่เรื่องนัยยะของการคิดแต่ความรู้สึกคือเขาเป็นมุทินมุตาหรือเปล่าเขาเป็นฝาแฝดของเวหรือเปล่าหรือเขาเป็นคนที่แบบมันไม่ใช่แค่หน้าตาคล้ายเราว่ามันเป็นอะไรที่มากกว่านั้นหรือเขาไปทำศัลยกรรมมาหรือเปล่าให้หน้าตาเหมือนเวหรือเปล่าเราความรู้สึกของเรานะถูกศัลยกรรมมาให้หน้าเหมือนเวหรือเปล่าแล้วก็โทนี่ส่งมา
อะไรแบบนั้นด้วยหรือเปล่าส่วนพลังของตัววิลลี่เองรู้สึกว่าน่าจะมีพลังของความแบบซูเปอร์พาวเวอร์บางอย่างที่เป็นพลังของความแข็งแกร่งบางอย่างอะไรเงี้ยหรือแบบพลังของการแบบโชคดีหรือพลังของการแบบติดสปีดสุดท้ายหรือใช้พลังเขาเรียกนะพลังแบบพลังรับรู้ว่าจังหวะของการที่มันจะเราว่าพลังคล้ายๆกับเบฟอะในภาคที่แล้วแต่มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่พิเศษคล้ายๆกันแต่แบบแตกต่างกันรายละเอียดนิดนึงอะไรเงี้ยประมาณแบบนั้นส่วนเส้นเรื่องรู้สึกว่าที่พี่แอมพูดทั้งหมดว่าเส้นเรื่องมันสเปซสปามันหลายๆเส้นเรื่องเยอะเกินไปถ้าเปรียบเทียบกับภาคที่1อย่างพิทเบฟเนี่ยรู้สึกว่าพิทเบฟทำเส้นเรื่องเส้นตรงได้ดีกว่านั่นคือการที่สร้างโทนี่ขึ้นมาเลยแล้วเด็กๆพวกนี้ต้องการหลุดออกจากโทนี่ธีมใหญ่มันคือแบบนั้นแล้วจะหลุดออกมายังไงจะหนีจากโทนี่ยังไงจะจัดการโทนี่ยังไงเนาะจะทำลายสิ่งที่โทนี่ทำยังไงจะทำลายองค์กรที่โทนี่หาเด็กๆมาขายยังไงมันดูเป็นธีมเดียวกันและเป็นความรักแทรกอยู่ระหว่างทางอันนี้เข้าใจได้มันมีธีมเดียวนะแต่ตอนเนี้ยธีมของภาคเนี่ยมันค่อนข้างจะเลือนๆนิดนึงว่าตกลงจะเป็นธีมไหนกันแน่มันจะเห็นโทนี่อยู่แหละมันจะเห็นความเป็นธีมที่ต้องสู้กับโทนี่อยู่แหละแต่การคิดยาสลายพลังกับการคิดยาเสริมพลังมันยังไม่เห็นว่าปลายทางของความเรื่องนี้คืออะไรนั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้มันรู้สึกว่า EP 5 แล้วมันควรบอกได้แล้วแหละว่าต้องการอะไรกันนะครับโอเคก็ประมาณนี้ครับผมกับพี่เบสสอนนะวันอาทิตย์หน้าค่อยติดตามกันใหม่ไม่ใช่อาทิตย์หน้าอาทิตย์นี้พี่แอมมาชาแล้วเดี๋ยวทีนี้เจอกันใหม่นะครับผมกับพิทเบฟ2 EP ที่6นะครับวันนี้ประมาณนี้ขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามที่เสียงทาง YouTube Instagram Twitter และ Facebook วันนี้พี่แอมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย